สปอยอาวุธเทพที่จะมาในกิจกรรมรอบต่อไปคุ้มค่าที่จะดองรอหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับในวันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาสปอยกิจกรรมที่จะเข้าต่อไปเป็นกิจกรรมแต่ทองคำ ทีนี้เราก็อยากจะรู้ว่าในส่วนของอาวุธเทพตัวใหม่ที่มันจะเข้าเนี่ยมันจะมีสกิลเป็นยังไงบ้างซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นตัวไหนแต่ยังมีอยู่ทั้งหมด2ตัวเลือกนั่นก็คือในส่วนของตัวธนูนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวนี้แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับเพราะว่าในส่วนของตัว SSR บวกเนี่ยที่มันเป็นอาวุธเทพอะ มันน่าจะต้องเป็น6ชิ้นแบบนี้ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสกิลเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะให้ดูทั้ง2ตัวเลยนะเพราะว่าเผื่อไว้นะครับว่ามันไม่ใช่ตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของสกิลเจ้าตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นประมาณนะครับมอบในส่วนของบัฟซึ่งในบัฟตัวเนี้ยไม่ได้มีสถานะอะไรนะครับแต่ว่าเป็นการมอบในส่วนของสถานะนี้เนี่ยให้กับแถวกลางฝ่ายเรานะครับที่อยู่ในแถวกลางเนี่ยได้รับตัวสถานะนี้ไว้เพื่อที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเมื่อมีทีมเราเนี่ยทำการบัฟดาเมจให้กับแถวกลางที่มีบัฟเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีการเพิ่มนะครับในส่วนของพลังโจมตีนะครับที่เท่ากับค่าพลังโจมตีปัจจุบันของตัวละครนั้นๆน่ะ24%นะครับมันต้องได้รับบัฟมากระตุ้นก่อนนะก็คือว่ามันได้รับสถานะนี้ไว้ที่ตัวแถวกลางใช่ไหมแล้วไอตัวแถวอื่นเราที่เป็นสถานะเนี่ยมันมีการบัฟเนี่ยให้กับแถวกลางฝ่ายเราที่มีเจ้าตัวสถานะตัวนี้มันจะทำปฏิกิริยาเกิดให้ในส่วนของการเพิ่มโจมตีนะครับที่เท่ากับค่าพลังโจมตีปัจจุบันของตัวนั้นๆเลยเนี่ย24%นั่นเองนะครับไม่เกิน100%ก็เหมือนกับเป็นบัฟช่วยเร่งพลังโจมตีอะไรแบบนี้นั่นเองและก็ในต่อมาเนี่ยบัฟเนี้ยมันจะถูกกระตุ้นได้4วินาทีแล้วถ้าเราได้รับบัฟใหม่ในแถวกลางมีคนบัฟเพิ่มให้แถวกลางอย่างเงี้ยบัฟขึ้นใหม่ก็เด้งขึ้นได้เรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้แต่ว่าไม่สามารถสแต็กได้นะสมมุติว่าไอตัวเนี้ยบัฟปุ๊บไอตัวหนึ่งบัฟตามที่แถวกลางนะครับไอตัวที่มีสถานะตัวเนี้ยมันก็จะสมทบกันใช่ไหมพี่ไม่นะครับมันจะเกิดได้แค่อันเดียวหรือกระตุ้นได้แค่ครั้งเดียวนะครับพอกระตุ้นปุ๊บเนี่ยรอเลยพอหมดเวลา4วิถูกกระตุ้นใหม่ก็ขึ้นมาใหม่อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะฮะและก็ในส่วนต่อมาเนี่ยในช่วงระยะเวลาที่มันถูกกระตุ้นด้วยเอฟเฟกต์นะครับปฏิกิริยาที่ได้บัฟเนี่ยตอนช่วง4วิในช่วงนี้ถ้าตัวมันแถวกลางเนี่ยที่ได้รับเอฟเฟกต์อยู่ในช่วง4วิโดนโจมตีเนี่ยมันหมดเวลาปุ๊บจะมีการฟื้นฟูเลือดนะครับ4%เนี่ยนะครับสกิลมันเป็นแบบนี้เลยก็ให้พูดง่ายๆว่ามันเป็นสกิลที่เอาไว้คอยบูสต์นะครับในเรื่องดาเมจแล้วก็มีการฮีลเลือดขึ้นมาเล็กๆน้อยๆจากการโดนโจมตีอะไรประมาณนั้นและก็ในส่วนของการได้รับบัฟอ่ะมันได้รับบัฟแบบตัวนี้เนี่ยถาวรเลยแค่เราใส่เจ้าตัวอาวุธเทพตัวนี้เนี่ยลงไปในทีมถ้าเราเอาตัวนั้นไปยืนไว้ในแถวกลางมันจะได้รับสถานะนี้ตลอดไปนะครับและสถานะนี้ต้องถูกกระตุ้นด้วยทีมเราที่มีการบัฟมาให้กับตัวที่มีสถานะตัวนี้ปฏิกิริยามันถึงจะเกิดนะครับแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของเอฟเฟกต์พลังโจมตี24%แต่มันเป็น 24%ที่เทียบเท่ากับค่าพลังโจมตีปัจจุบันนะไม่ใช่สูงสุดเทียบเท่ากับค่าพลังนะครับโจมตีปัจจุบันก็คือสมมุติว่าเรามี100%แล้วเราได้รับบัฟเอฟเฟกต์โจมตีจากตัวอื่นเนี่ยขึ้นเป็น30%แล้วมาได้รับบัฟตัวเนี้ยมันจะนับแค่ในส่วนของ100%ครั้งแรกเท่านั้นเข้าใจไหมมันจะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับก็สำหรับอาวุธเทพตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสายบูสต์เลยนะครับถามว่าดีไหมเซิร์ฟเวอร์นอกนี่เขานิยมกันหรือเปล่าเอาจริงๆนะครับเซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยก็น้อยคนที่จะใช้นะครับสัก10 คนเนี่ยจะมีใช้อยู่แค่3-4 คนนะครับเท่าที่เห็นเนาะแล้วก็อีกอันนึงนะครับจะเป็นในส่วนของเจ้าตัวธนูเนี่ยถ้ามันมานะหรือว่าเป็นมันเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ที่ไม่ค่อยดีเอาซะเลยเซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยคนไม่ค่อยนิยมใส่แต่ถ้าแบบเป็นทีมแน่นๆแล้วจะโดนตีทีเดียวตายอ่ะใส่ไปค่อนข้างคุ้มค่า
สกิลของมันนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ธนูเนี่ยก็จะเป็นเมื่อเริ่มต้นนะครับแถวหลังของเราเนี่ยโดนลดเลือดลงไปนะครับ30%ก็คือว่าเลือด 100%น่ะเหมือนโดนเขาตีไปแล้ว30%ลงปุ๊บเลือดหายเลย30%เข้าใจนะแล้วก็มันจะได้รับบัฟนะครับในส่วนของการลดดาเมจแทนที่30%นั่นเองนะครับก็คือว่าในช่วงเนี้ยถ้าเลือดเรามันลดลงไปแต่เราได้ลดดาเมจ30%เลยซึ่งเยอะไหมพี่มันคุ้มค่ากับไอ้เลือด30%ที่เสียไปไหมในช่วงต้นนะครับในช่วง8วิยังไงเราก็โดนอันติกันอยู่แล้วแน่ๆและก็ในช่วงหลังๆอีฟลิตจะเป็นคนอันติพวกการ PVP ดังนั้นไอ้สกิลนี้จะช่วยยื้อให้ทีมได้เป็นอย่างดีเลยนั่นเองนะครับสำหรับแถวหลังที่บางๆนั่นเองทีเนี้ยมันก็ไม่ได้จะสูญเสียเลยโดยตรงหรอกนะครับเพราะว่าหลังจากที่มันลดเลือดลงไปแล้ว30%เนี่ยนับเลย1 2 3 4 5 วิต่อมาเนี่ยจะมีการฟื้นฟูเลือดนะครับเท่ากับ45%ของพลังชีวิตของเราก็เหมือนว่าฮิลเลือดขึ้นมาทดแทนกับ30%ที่เรานั้นเสียไปนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าโดนดาเมจถมแรงหนักจริงๆนี่ก็เป็นความเสียหายได้เหมือนกันสมมุติว่าไปสู้กับคนที่มีค่าพลังเยอะกว่าเนี่ยแล้วเราใส่ตัวนี้ไปอ่ะบอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบกินเลือดเราค่อนข้างเยอะอาจจะตุยอ่ะมันไม่ทันได้รับหรอกนะครับแต่ว่าถ้าสายที่เป็นสุลต่านสู้กันแบบนี้ใส่ไปอ่ะมันถึงจะคุ้มนะเพราะว่าอันติทีหนึ่งต้องได้รับการลดดาเมจเลย30%มันไม่ใช่ป้องกัน30นะมันเป็นการลดดาเมจทีแรกต้องพูดแบบนี้เอามายื้อเกมได้ถามว่าเซิร์ฟเวอร์นอกนิยมใช้ไหมมีท็อป1ใช้คนเดียวนะครับแต่ค่าพลังเขาไปไกลแล้วไงเขาต้องไปชิงการอารีนาอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็จะไปเจอคนที่มีค่าพลังสูงพอๆกับเขาเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้โดนอันติตายในทีแรกอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะคืออาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันใช้ช่องน้อยกว่าก็จริงแต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่เพราะว่าบางทีเราอาจจะโดนถมทีแรกตายเลยก็ได้นะครับถ้าอย่างสุลต่านเขาโดนทีแรกไปเกือบตายแล้วไม่ตายเนี่ยเขายังสามารถที่จะฮึดขึ้นมาสู้ต่อได้แต่สำหรับเรานี้ก็คือแบบถ้ามันจะเข้าเลือดจริงๆแล้วมันจะต้องตายอ่ะ30%ก็เอาไม่อยู่นะครับพูดตรงๆเนาะดังนั้นอาวุธชิ้นนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับส่วนตัวผมแล้วก็สำหรับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยดีหรือเปล่านะครับก็ค่อนข้างดีนะเพราะว่าทีมเรามันได้รับบัฟกันบ่อยๆอยู่แล้วได้รับบัฟตลอดกันอยู่แล้วทีเนี้ยมันจะมีข้อเสียตรงที่เราต้องเอาตัวที่แบบเป็นดาเมจเนี่ยไปยืนอยู่กลางนะครับนี่แหละจะเป็นข้อเสียนิดนึงตรงนี้แต่มันจะได้รับในส่วนของการเพิ่มโจมตีของค่าพลังปัจจุบันเลยนะครับ24%น่ะถามว่าเยอะไหมก็ค่อนข้างเยอะอยู่เพราะว่าในช่วงหลังๆหายากแล้วทีเนี้ยเราก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนละจากการบัฟโจมตีทีนี้มันก็จะได้แรงขึ้นไปแล้วก็ได้แรงบ่อยๆนั่นเองเลือดก็มีการฟื้นฟูให้เราหลังจากที่เราโดนอะไรในช่วงนั้นแล้วสูญเสียไปนี่แหละนะครับก็คือสกิลมันเบื้องต้นส่วนสกิลตัวอื่นๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างพี่ผมก็ยังไม่ได้แปลหรอกนะเพราะว่าไอ้อย่างตัวเนี้ยเนี่ยมันก็เพิ่งเข้ามันเป็นตัวเอฟเฟกต์ยืดนะครับดีบัฟก็คือยืดบัฟไม่ใช่ดีบัฟหมายถึงว่ามันเป็นสกิลเอาไว้สำหรับการยืดให้ระยะเวลาของบัฟเนี่ยมันนานยิ่งขึ้นนะครับก็คือว่าสกิลตัวมันเนี่ยอันเนี้ยโหดจริงนะผมมองแล้วก็คือมันจะมีการยืดในส่วนของระยะเวลาบัฟแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของบัฟอย่างสกิลมันเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มนะครับในส่วนของประสิทธิภาพของบัฟนั้นน่ะถ้าเขาบัฟโจมตี 100% ก็ได้เพิ่มอีก 25%เข้าใจไหมแล้วก็จะมีการยืดเวลาให้อีกด้วยนะครับ5 วิดังนั้นเป็นอะไรที่ดีมากนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นอาวุธที่ OP เลยก็ว่าได้แต่ทีเนี้ยของซิลเวอร์นอกอ่ะเหมือนจะเพิ่งออกไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยอาจจะต้องรอกันอีกนานนิดนึงเพราะว่าไอ้ที่มาก่อนหน้าเนี้ยมันเป็นเจ้าพัดตัวนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่นะครับคือผมเลี้ยงให้ละมันก็น่าจะเข้าตามเซิร์ฟเวอร์นอกนี่แหละนะครับก็คือชิ้นเจ้าตัวนี้นะครับไหนวะเนี่ยน่าจะมาก่อนหรือไม่ก็อาจจะเป็นธนูแต่ธนูนี่มันอาจจะเป็นแบบเก็บฟรีๆก็ได้นะไม่ต้องรอตู้เลทอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่ามันยังไม่มีตู้ธรรมดาไงผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นตู้เลทเหมือนกันหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยอ่ะลุ้นๆเอาว่ามันจะเป็น2ตัวนี้นี่แหละจะดีหรือไม่คุณผู้ชมก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ